สวัสดีครับวันนี้ผู้ใหญ่นวลสวนบ้านเก่าแม่นิ้วจัดให้ชมผมขอนำเสนอบทกลอนซึ้งๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนที่จะใกล้มาถึงนี้ชะรอยฟ้าชะรามากฝากดินช่วยดินก็ป่วยช่วยไม่ไหวฝากไฟอุ้มไฟใจแตกกระแทกซ้ำยุหนามรุมมรสุมก็คลุ้มคลั่งสั่งทำลายผลตะลมลมถลุงคลุ้งตลบไม้สงบป่าสงวนล้วนชิบหายแม่น้ำเน่าเล่นเอาปลาพากันตายอากาศกลายเป็นร้ายพิษปลิดชีพคนเสือกรุงเกลื่อนเถื่อนบ้าฆ่าไม่เลือกเลือดแดงเถือกเกลือกกลั้วทั่วแห่งหนทั้งร้อนเดือดเลือดเย็นเหยียบเฉียบกระมนทั้งเสี้ยมคนให้ชนกันจนบันไลฝ่ายผู้เสี้ยมก็เหลี่ยมลึกคึกไม่หยุดทั้งกลขุดทั้งฉุดลากกระชากไส้เจ็บประนาวเหม็นเฉาโชยิ่งโหชัยเสียบกันไปใส่กันปนทนจริงๆยุงในป่าว่าเหี้ยมหักชักไม่เชื่อก็ในเมื่อเสือก็ชายร้ายก็หญิงต่างพ่นพิษต่างติดบ่วงต่างช่วงชิงยิ่งเตือนติงยิ่งออกฤทธิ์ผิดสำแดงยิ่งนานเนิ่นคนเดินดินยิ่งสิ้นหวังไม่ใช่ชังแต่ยังงงตรงแถลงนั่นก็ชี้นี่ก็พ่นจนเคลือบแคลงเหมือนอีแรงแกล้งรอศพเพื่อขบกินผ่านปีเก่าชุมนุมเล่าฝันอันเลวร้ายขอส่งท้ายปลายศกจงผกผินเชื่ออะไรให้ไกลล่าอย่ายนยินคนทั่วถิ่นแดนไทยขอไล่เปิงณคราวนี้ยินดีวันปีใหม่ของชาติไทยที่เพิ่งมายังบันเทิงขอต้อนรับคำนับกันอย่าได้เหลิงจงเถลิงถ้าเกิงปีโชคดีเถิดสาธุ